คลิปนี้เราจะมาพูดถึงทองกันค่ะโอ้โหดูเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมคะใช่เพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาประกาศปรับมูลค่าทองคำของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการคือจากที่บุ๊กราคากันไว้ที่10,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐจะขึ้นไปเป็น1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐปรับยังไงปรับทำไมปรับตรงไหนทองก็มีเท่าเดิมทำไมราคามันมากขึ้นปรับแล้วเงินเพิ่มขนาดนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนแต่เอาจริงๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยฟังดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะใช่มันก็งงนิดนึงค่ะแล้วเอาจริงๆคนก็ไม่ได้ค่อยอยากรู้เท่าไหร่หรอกค่ะที่พูดมาที่อยากรู้ก็คือว่าถ้ามันเกิดขึ้นถ้ามันปรับแล้วราคาทองคำจะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะเพราะใช่มันฟังดูเรื่องใหญ่ค่ะคลิปนี้ทรายจะมาอธิบายให้ฟังเลยนะคะว่าถ้าสหรัฐอเมริกาปรับราคาทองคำจริงๆเนี่ยใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์คุณจะต้องอยู่ยังไงถึงจะอยู่ในฝั่งที่ได้ประโยชน์ได้และบอกเลยไม่ว่าคุณจะเป็นสายเทรดทองอยู่แล้วกำลังอยากจะเข้ามาถือทองหรือกำลังคิดอยู่ว่าหรือจะเทขายทำกำไรดีนะข้อมูลคลิปนี้นะคะจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ห่างไกลจากความพังทางการทองได้ไม่มากก็น้อยค่ะคลิปนี้สนับสนุนโดย Shining Gold ค่ะใครเป็นสายเทรดทองลงทุนทองทำมาตั้งนานแล้วอย่าให้ใครว่าได้นะคะว่าเราเทรดมาตั้งนานไม่มีอะไรเนี่ยพี่คะยกเข้ามาเลยค่ะถ้าเทรดที่ Shining Gold นะคะแล้วคุณสามารถที่จะออมทองเอาไว้ให้ได้สัก168 บาทก็สามารถเอาไปแลกออกมาเป็นสร้อยคอทองคำอลังการแบบนี้ได้เลยหัวมังกรทองบางๆ2หัวหรือว่าจะแลกออกมาเป็นเครื่องประดับน่ารักแบบนี้ก็ได้สายมินิมอลแค่นี้ก็มีซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเทรดทองแล้วดูล่ำซ้ำให้ได้แบบนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เทรดที่ไหนก็ได้ต้องเทรดที่แอปทองแท้ by Shining Gold ซึ่งสามารถแลกเป็นทองคำแท้ๆออกมาได้แล้วจะบอกว่าเทรดทองไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าเทรดทองที่ Shining Gold เริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำแค่500 บาทเท่านั้นค่ะคุณก็สะสมไปได้เรื่อยๆเลยพอได้น้ำหนักตามที่ต้องการก็เอาสามารถไปแลกเป็นทองแบบไหนก็ได้อยากจะคัสตอมให้มันดูแบบอลังการแบบนี้หรือว่าให้มันดูมินิมอลลักชัวรี่ที่นี่มีหมดนะคะอยากลงทุนทองรวยแบบไม่ต้องเก็บไว้ในตู้เซฟลงทุนที่ Shining Gold สิคะเพราะอะไรก็เป็นทองได้ที่ Shining Goldกลับมาที่เรื่องราคาทองคำกันต่อเลยค่ะถ้าจะพูดถึงว่าราคาทองคำเนี่ยเอาจริงๆวันนี้ก็คือขึ้นมาเยอะมากๆขึ้นมาเยอะแทบจะชนคาดการณ์ที่สถาบันการเงินระดับโลกเขาคาดการณ์เอาไว้สำหรับตัวเลขปีหน้าแล้วนะคะเพราะว่าราคาทองคำที่2สถาบันระดับโลกเขาคาดการณ์เอาไว้นะคะ Goldman Sachs ค่ะคาดการณ์ว่าราคาทองคำปี2026จะขึ้นไปแตะ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่แบบว่าอันนั้นดูแบบน้อยไปเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ที่ทรายถ่าย14 ตุลาคม 2025 ราคาทองคำขึ้นไป 4,100 กว่าดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งปีหน้านะคะ Goldman Sachs คาดว่าปี 2026 เนี่ยจะขึ้นไปที่ 4,300 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะคะ JP Morgan คาดการณ์ว่าราคาทองมันน่าจะขึ้นไปอยู่ที่ 3,019 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แต่ก็อย่างที่บอกค่ะวันนี้แค่ตุลาคม 2025 ราคาทองมันวิ่งขึ้นไป 4,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะซึ่ง JP Morgan เขาก็ออกมาเปลี่ยนคาดการณ์นะคะว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นไปที่ 4,068 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ถ้าไปเช็คใหม่อาจจะไปมากกว่านี้แล้วก็ได้นะคะแปลว่าคนที่ถือทองคำรอบนี้นะไม่ได้แบบต้องถือมานานมากอะไรเลยแค่ถือทองคำแล้วไม่ได้เทรดแบบขายอย่างเงี้ยมาตั้งแต่มกราคม 2025 มาถึงตอนเนี้ยบวกไปแล้ว 50% และถ้าเกิดว่าราคาทองคำเนี่ยมันเป็นแบบคาดการณ์ตามที่สถาบันการเงินระดับโลกเขาคาดการณ์ไว้แปลว่าภายในปี 2026 นะใครถือทองมาตั้งแต่มกราคม 2025 มันมีโอกาสที่จะบวกแบบบวก 85% แต่อันนี้บอกไว้ก่อนว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะมันไม่มีสินทรัพย์ไหนที่แบบขึ้นแล้วขึ้นเลยทุกคนจะต้องแบบเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจเอาไว้ด้วยนะถ้างั้นถามว่ามีปัจจัยอะไรใหญ่ๆที่ทำให้ราคาทองคำมันสูงขนาดนี้บ้างอันเนี้ยจะบอกว่าขอข้ามเหตุผลที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วไปก่อนเลยพวกแบบว่า de-dollarization โอ้โหกลุ่ม BRICS ไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออะไรเนี่ยที่เขาพยายามจะ de-dollarize นะคะพวกแบบสงครามอะไรใดๆ geopolitics สงครามการค้าอันนี้คือเหตุผลพื้นฐานที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วที่มันจะทำให้ราคาทองมันเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะพูดคือ
another ปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่จึ้งสุดๆเลยที่ทำให้ราคาทองมันเพิ่มขึ้นมาค่ะก็คือสหรัฐอเมริกาปรับมูลค่าทองคำสำรองของประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการทำให้มูลค่าทองคำสำรองของสหรัฐอเมริกาจากเดิมนะคะที่ราคาที่บุ๊กอยู่ในบัญชีเนี่ยมันอยู่ที่ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะขึ้นไปจากหมื่นนะไปเป็นล้านดอลลาร์สหรัฐอ่ะทีนี้งงแล้วว่าเอ๊ะปรับยังไงอเมริกาก็มีทองคำเท่าเดิมแต่จะทำยังไงให้ราคามันขึ้นจากหลักหมื่นล้านไปเป็น1 ล้านดอลลาร์สหรัฐเดี๋ยวทรายค่อยๆไล่ตัวเลขให้ดูเราไปดูกันก่อนว่าสหรัฐอเมริกามีทองที่บุ๊กอยู่ในบัญชีเท่าไหร่รัฐบาลสหรัฐอเมริกามีทองคำที่บุ๊กอยู่ในบัญชีนะคะทั้งหมด 8,113 ตันเขาเขียนไว้ในบัญชีแบบนี้อย่างงอแงมีจริงหรือเปล่าอย่าเพิ่งรู้สิทีนี้เราก็เอา 8,113 ตันมาตีออกมาเป็นออนซ์จะได้คิดเป็นราคาตลาดง่ายๆนะคะมันก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด 261,498,926 ทรอยส์ออนค่ะซึ่งทองคำจำนวนนี้นะคะถูกบุ๊กไว้เป็นมูลค่าในบัญชีนะคะประมาณ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะและถ้าอยากรู้ว่าสหรัฐอเมริกาบุ๊กราคาทองคำไว้เท่าไหร่ใช่ไหมคะเราก็เอาตัวเลข11,000 กว่าล้านเนี่ยนะคะไปหารด้วยจำนวนทองคำ261 ล้านออนซ์เนี่ยแหละค่ะมันจะได้ออกมาเป็นสหรัฐอเมริกาบุ๊กราคาทองคำไว้ในบัญชีเฉลี่ยอยู่ที่ 42.22 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ถูกมากเธอราคาสปอตวันนี้ไป 4,000 แล้วสหรัฐอเมริกาบุ๊กไว้ที่ 40 กว่าดอลลาร์เพราะฉะนั้นวิธีที่สหรัฐอเมริกาจะเพิ่มมูลค่าของทองในคลังมันง่ายมากค่ะหลายคนคิดออกแล้วใช่ไหมก็แค่เปลี่ยนจากราคาที่บุ๊กเอาไว้ 42.22 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปเป็นราคา Gold Spot หรือว่าราคาทองคำตามราคาตลาดวันนี้ค่ะซึ่งวันนี้วันที่ทรายอัดนะ14 ตุลาคม 2025 ราคาทองคำ Gold Spot เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4,156 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์วิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะถ้าเกิดว่าสหรัฐจะเปลี่ยนมูลค่านะคะก็ไปเอาทองคำที่อยู่ในคลังทั้งหมด260 กว่าล้านออนซ์เนี่ยนะคะจากที่เคยคูณ 42.22 เอาไปคูณ 4,156 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แทนทีดีก็จึงออกมาเลยค่ะตัวเลขนี้1 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยประมาณคือบวกด้วยอ่ะโอเคบวกลบเลขเป็นละทีนี้ก็เริ่มเก็ตแล้วใช่ไหมคะเก็ตไหมไม่เก็ตหลายคนบอกว่ายังงงอยู่เลยยังมีอีกหลายคำถามมากเลยนะคะว่าแบบอเมริกามีทองอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมตั้งแต่แรกทำไมถึงบุ๊กราคาทองคำเอาไว้แค่นั้นแค่ 42.22 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์มันน้อยไปเปล่าแล้วอเมริกาทำไมแล้วพอสหรัฐอเมริกาบอกว่าเดี๋ยวเพิ่มราคามูลค่าทองคำในคลังเลยนะเห็นภาพพอเห็นภาพแล้วแหละพอคูณออกมาว่ามูลค่าทองคำมันเยอะขึ้นอเมริกาคือรวยสับขึ้นมาทันทีแล้วเงินตรงนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนแต่ที่คนอยากรู้ที่สุดเอาจริงๆคนไม่ค่อยอยากรู้หรอกว่าอเมริกาเพิ่มมูลค่าตรงนี้ขึ้นมาแล้วเงินจะไปอยู่ตรงไหนคนอยากรู้ว่าแล้วมันจะมีผลยังไงกับราคาทองที่สำคัญก็คือมันมีคนได้ประโยชน์นะในทุกโอกาสมันมีคนวิกฤตเสมอค่ะเหมือนกันเลย2ด้านแล้วดิฉันควรจะทำตัวยังไงอยู่ด้านไหนถึงจะได้ไปอยู่ในฝั่งโอกาสไม่ได้ไปจมอยู่ฝั่งวิกฤตมาเราค่อยๆไปกันทีละคำถามนะคะเหมือนกับที่เราค่อยๆเปลี่ยนทองกันไปทีละชุดจาก Shining Gold นะคะมันเด็ดจริงๆเลยวันนี้สปอนเซอร์วันนี้นะคะคำถามแรกก็คืออเมริกามีทองในคลังตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงต้องไปบุ๊กไว้ที่ 42.22 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ตั้งแต่แรกด้วยทำไมไม่บุ๊กไว้ที่มูลค่าตลาดไปเลยมันจะได้แบบรวยฉ่ำมาตั้งแต่แรกเลยคำตอบก็คือประเทศอเมริกาเนี่ยนะคะเขามีอาวุธทางการเงินที่เรียกว่าดอลลาร์สหรัฐแล้วดอลลาร์สหรัฐเนี่ยคือสกุลเงินที่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางการเงินของโลกเลยนะคะโลกหมุนรอบดอลลาร์สหรัฐค่ะและวิธีการที่ดอลลาร์สหรัฐจะสามารถครองตำแหน่งในการเป็นที่สุดแห่งสกุลเงินของโลกเป็นสกุลเงินสำรองของโลกให้ได้วิธีการเดียวเลยนะอย่าให้สกุลเงินอื่นมาแข่งได้ซึ่งถามว่าดอลลาร์สหรัฐทำได้ไหมทำได้ค่ะจนถึงตอนนี้มันไม่มีสกุลเงินไหนในโลกที่สามารถที่จะแข่งกับดอลลาร์สหรัฐได้นะคะใครบอกว่าหยวนจีนจะมาสู้อเมริกาจะมาสู้ดอลลาร์สหรัฐได้ไม่ได้นะห่างกันเยอะมากดอลลาร์สหรัฐใช้อยู่ในโลก60 กว่า%หยวนจีนใช้อยู่ 3% จะเอาอะไรมาสู้แม้กระทั่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่พอจะเป็นสกุลเงินสำรองของโลกได้อย่างยูโรไม่เลยยูโรห่างไกลเยอะมากมันใช้ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตอนนี้ดอลลาร์สหรัฐถ้าเทียบกับสกุลเงินอื่นๆของรัฐบาลอื่นในโลกยังไม่มีใครสู้ดอลลาร์สหรัฐได้แต่ถ้าไม่ได้เทียบกันที่สกุลเงินของรัฐบาลในโลกมันมีอยู่
อย่างหนึ่งที่สู้ดอลลาร์สหรัฐได้คำตอบคือตอบพร้อมกันค่ะใช่ทองค่ะทองเป็นอย่างเดียวนะที่สู้ดอลลาร์สหรัฐได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ราคาทองคำมันขึ้นสูงดอลลาร์สหรัฐจะถูกมองเลยว่ากำลังโดนกดกำลังโดนคุกคามอยู่แล้วมันจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันอ่อนลงอันนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่กูรูทองหลายๆคนเขาบอกว่าราคาทองคำที่แท้จริงอ่ะโดนกดมาแบบหลายทศวรรษแล้วและแน่นอนว่ามันรวมถึงราคาทองคำในคลังของสหรัฐอเมริกาด้วยที่จำเป็นจะต้องกดเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ราคาทองคำมันสูงเกินไปจนกระทั่งมาแบบเกินหน้าเกินตาดอลลาร์สหรัฐอะไรแบบนี้ค่ะคำถามต่อมาคือแล้วถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนมูลค่าทองในคลังของเขาจาก 42.22 ไปเป็นราคา Gold Spot วันนี้อเมริการวยขึ้นเลยจริงไหมแน่นอนรวยขึ้นจริงๆก็อย่างที่บอกไงว่ามันจะทำให้มูลค่าในบัญชีของอเมริกานะทองคำมาจากที่มีอยู่ 10,000 กว่าล้านไปเป็น1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วเงินจะไปไหนใช่ปะเงินที่เพิ่มมาตรงนี้ชิลเลยก็เอาเข้างบประมาณรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเลยงบประมาณรัฐบาลสหรัฐอเมริกาตอนนี้ติดลบอยู่ 6% กว่าก็จะได้เงินตรงนี้เข้าไปโปะเลยแล้วถามว่าเฮ้ยอเมริกาเขาทำจริงเหรอจริงก็เขาประกาศออกมาเป็นทางการแล้วและถ้าถามว่าเคยทำไหมเคยทำสมัยนั้นนะปี 1933 ประธานาธิบดีรูสเวลล์ค่ะเขาเคยประกาศยึดทองคำแท่งจากประชาชนตอนนั้นมีกฎหมายเลยนะว่าประชาชนห้ามถือทองคำใครมีทองให้เอามาเก็บไว้ที่ธนาคารค่ะแล้วหลังจากที่ประชาชนเอาทองมาเก็บไว้ที่ธนาคารตอนนั้นราคาทองคำอยู่ที่ 20.67 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แต่หลังจากที่ประธานาธิบดีรูสเวลล์เขาทำการเก็บทองคำของประชาชนเข้ามาในคลังเอาไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็เพิ่มความมั่งคั่งให้สหรัฐอเมริกาแบบดีดนิ้วมาแล้วเหมือนกันคือเพิ่มมูลค่าทองคำนะคะจาก 20.67 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปเป็น 35 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นั่นก็เป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่สหรัฐอเมริการวยขึ้นมาได้แค่การเปลี่ยนกฎแบบดีดนิ้วเปลี่ยนราคาทองแค่นั้นค่ะแล้วถามว่าสหรัฐอเมริการัฐบาลรวยขึ้นใช่ไหมคะอันนั้นคือฝั่งโอกาสค่ะแล้วใครวิกฤตนาทีนั้นนะคะคนที่วิกฤตไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนเลยค่ะประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาที่โดนบังคับให้จะต้องเก็บความมั่งคั่งของตัวเองเอาไว้ในเงินเฟียดค่ะเพราะว่าราคาทองมันเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมคะแปลว่าอะไรดอลลาร์มันอ่อนลงค่ะเพราะฉะนั้นประชาชนใครก็ตามที่ถือความมั่งคั่งเอาไว้ในสกุลเงินเฟียดนาทีที่ทองมันเพิ่มขึ้นขนาดนั้นเท่ากับประชาชนสูญเสียความมั่งคั่งของตัวเองไปภายในพริบตาเหมือนกันค่ะแค่สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนกฎวิธีการลงตัวเลขในบัญชีแค่นั้นเองดังนั้นถามต่อว่ามันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้มันเกี่ยวยังไงกับดิฉันเหรอคะมันเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของดิฉันไหมเกี่ยวสิคะขนาดตอนนั้นสมัยประธานาธิบดีรูสเวลล์ประชาชนตาดำๆไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยยังเกี่ยวยังโดนลดมูลค่าเงินในกระเป๋าเลยใช่ไหมคะซึ่งวันนั้นน่ะดอลลาร์ยังไม่ได้ป๊อปปูล่าเท่ากับวันนี้เลยนะคะวันนี้เนี่ยดอลลาร์สหรัฐใช้กันในโลกแบบเยอะแยะมากมายมากการค้าโลกคือหมุนไปด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐและใครก็ตามค่ะที่ถือความมั่งคั่งเอาไว้ในสินทรัพย์รูปแบบสกุลดอลลาร์สหรัฐจะพันธบัตรรัฐบาลดอลลาร์สหรัฐหรือแม้แต่กระทั่งประเทศที่มีสกุลเงินสำรองเป็นดอลลาร์สหรัฐหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะโดนหมดนะคะถ้าเกิดว่าทองมันจะแพงขึ้นขนาดนั้นจำไว้ทองแพงดอลลาร์อ่อนใครถือสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์เอาไว้ก็คือคุณจะได้ย้ายไปอยู่ในฝั่งวิกฤตกับเขาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก่อนจะถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาปรับราคาทองขึ้นมาแบบนี้ราคาทองมันจะเป็นไปในทางไหนก่อนจะถามคำถามนี้อยากให้ถามอีกคำถามหนึ่งก่อนว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครจะรอดล่ะจากวิกฤตนี้คำตอบก็คือใครก็ตามที่สะสมสินทรัพย์เอาไว้เป็นฝั่งเดียวกันกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็คือใครถือทองไว้ก่อนที่ทองมันจะปรับมูลค่าคนนั้นรอดค่ะคนที่ถือทองไว้เนี่ยก็จะได้แบบเพิ่มพูนความมั่งคั่งตามมูลค่าของทองคำที่ปรับเพิ่มขึ้นไปเลยนะคะก็จะไปอยู่ในฝั่งที่มีโอกาสมีความมั่งคั่งแล้วก็ข้ามผ่านวิกฤตไปได้ก็แปลง่ายๆค่ะใครที่ป้องกันตัวเองโดยการถือทองมาตลอดตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่ได้แพงมากเนี่ยนะคะกลุ่มนี้แหละคือกลุ่มที่จะรอดส่วนใครก็ตามที่ไม่ได้แบบถือทองเอาไว้ซึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งในเกราะป้องกันเนี่ยแล้วถือไว้เป็นเงินเฟียดเงินสดซะส่วนใหญ่อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าถ้าทองมันจะเพิ่มไปขนาดนั้นมูลค่าของเงินเฟียดมันจะเสื่อมลงค่ะดังนั้นคนที่เก็บมูลค่าสินทรัพย์ของตัวเองไว้เป็นเงินสดก็มีโอกาสที่จะแย่เลยเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แบบที่สายเล่ามาและถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีทองคำเป็นรูปแบบทองคำสัญญาทองคำกระดาษแบบ
สัญญาทองคำ derivative ล่ะอันนี้รอดไหมคำตอบอันนี้ก็คือบอกได้เลยนะคะว่ามันก็ตอบได้ทั้งได้และไม่ได้เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าทองคำในรูปแบบสัญญาที่เป็นทองคำกระดาษแบบ derivative ถ้ามันไม่แตกก็คือไม่เป็นอะไรเลยเราก็ยังสามารถที่จะมีทองในราคามูลค่านั้นๆตามมูลค่าของทองคำสัญญาที่เราถืออยู่ได้แต่ถ้าทองคำแบบสัญญาหรือว่าทองคำ derivative มันแตกซึ่งไม่มีใครรู้นะคะว่ามันจะแตกหรือไม่แตกหรือว่ามันจะแตกเมื่อไหร่ก็ยัดไปกับเขาด้วยค่ะเพราะยังไงก็ตามทองคำที่มันเป็นแบบรูปแบบสัญญาค่ะมันก็ยังไม่ใช่ทองคำที่จับต้องได้แบบนี้ถ้าจะให้แบบจับแบบนี้เลยก็ต้อง Shining Gold นะคะเพราะทรายจะพูดถึงอีกหนึ่งวิธีนะคะที่สหรัฐอเมริกาเขาใช้วิธีนี้ในการกดราคาทองคำเอาไว้มาแบบหลายทศวรรษนั่นก็คือการใช้ซื้อขายทองคำแบบ derivative หรือว่าสัญญาทองคำกระดาษนะคะเพราะว่าการซื้อขายแบบ derivative มันจะทำให้ดูเหมือนว่ามี supply หรือว่ามีจำนวนทองคำเยอะกว่าปริมาณทองคำที่จับได้ที่มีอยู่จริงๆค่ะยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นที่ตลาด COMEX นะคะหรือว่า New York Commodity Exchange หรือว่าที่ London Bullion Market Association นะคะเขาจะออกสิทธิ์เป็นสัญญาแบบ derivative ใช่ไหมคะซึ่งสัญญา derivative เนี่ยมันคือทองคำที่เราซื้อขายในรูปแบบกระดาษเนาะมันทับซ้อนอยู่ในทองก้อนเดียวกันกี่ครั้งก็ไม่รู้นะคะทอง1ก้อนออกเป็นสัญญากระดาษได้เยอะครั้งมากค่ะทำให้ตัว supply หรือว่าปริมาณทองมันดูเหมือนมีเยอะกว่าที่มันมีจริงๆแปลว่าทองคำที่มันแบบจับต้องได้แบบนี้เนี่ยนะคะมีน้อยกว่าทองคำกระดาษเยอะมากๆนะคะและถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดมีคนเรียกร้องให้มีการส่งมอบทองคำจริงๆซึ่งตอนนี้ธนาคารกลางหลายๆประเทศเริ่มเรียกร้องการส่งมอบทองคำจริงๆแล้วนะคะถ้ามันเยอะเกินไปตลาด COMEX ไม่ได้ออกแบบมาเอาไว้ให้สำหรับการซื้อขายทองแบบมีการส่งมอบจริงๆนะซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีการเรียกร้องให้ส่งมอบเยอะเกินไปอาจจะเกิดทองโกลรันเหมือนแบงก์รันอย่างนี้เลยก็ได้มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่วนกลับไปกลับมาว่าทำไมธนาคารกลางหลายๆประเทศตอนนี้สั่งซื้อทองคำเพิ่มถึงจะต้องเอาทองคำแบบไม่ใช่แค่สัญญาขอเป็นแบบขนส่งทองคำจริงๆมาลงที่ธนาคารกลางเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะออมทองนะคะก็จะต้องออมทองในที่ที่ออมแล้วแลกออกมาเป็นทองคำแบบนี้ได้จริงๆแบบที่แอปทองแท้ by Shining Gold ออมทองก็สบายมากเลยนะคะออมได้แค่ขั้นต่ำ500 บาทค่ะแล้วถ้าอยากแลกออกมาได้ตั้งแต่ 0.1 กรัมเลยค่ะและอย่างที่บอกนะคะพอเราแลกได้น้ำหนักครบเราก็สามารถเอาไปทำเป็นอย่างนี้ได้เลยพี่ๆใส่มือมาเลยค่ะเป็นทองแบบที่เราชอบเลยนะคะจะชอบใส่เป็นทองแท่งไว้ในเซฟก็ได้หรือว่าจะทำออกมาเป็นสร้อยเส้นเล็กๆแบบนี้ก็น่ารักดีค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปเลือกแบบนะคะก็เข้าไปเลือกได้เลยใน Official Online Shop ของ Shining Gold เขามีหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูมงกุฎสร้อยคอกำไลหรือถ้าอยากได้อะไรมีแบบอะไรลองส่งไปให้เขาดูก่อนค่ะที่เขาทำได้ขนาดนี้นะคะเพราะว่า Shining Gold เขามีโรงงานผลิตทองคำเป็นของตัวเองค่ะแล้วก็เป็นร้านค้าส่งทองคำทั้งทองแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็ยังได้รับการรับรองโดยสมาคมค้าทองคำด้วยนะคะหรือถ้าอยากได้ลุคเลอค่าแบบไหนนะคะไปเลือกของจริงกันที่หน้าร้านได้เลยค่ะหน้าร้านอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม MRT 3 ยอดทางออก2ถนนเจริญกรุงใกล้กับห้างดีโอสยามค่ะเนี่ยดูดิน่ารักอะลงทุนยังไงให้มันระยิบระยับได้ทั้งตัวขนาดนี้มีแค่ที่ Shining Gold เท่านั้นแหละสร้างงานศิลปะจากทองคือจะทองแท่งหรือว่าเครื่องประดับทองที่นี่คือมีสไตล์ไม่ซ้ำใครจริงๆเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าอะไรๆก็เป็นทองได้ที่ Shining Gold